ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนการทำท่าหกสูงหรือที่เรียกกันว่าในท่า handstand handstand นะครับเป็นท่าที่ดังและคนส่วนใหญ่รู้จักกันมากแน่นอนนะครับจะเห็นตามคลิปของฝรั่งหรือของต่างประเทศก็จะมีคนทำ handstand ได้เยอะเป็นท่าที่ดูเท่และสวยงามจะใช้กำลังไม่ค่อยเยอะแต่จะเน้นการทรงตัวมากๆนะครับระยะเวลาในการฝึกก็จะแล้วแต่วินัยและความสม่ำเสมอของแต่ละคนแล้วแต่ความพยายามของแต่ละคนด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากฝึกท่าหกสูงก็ดูคลิปนี้และทำตามสเต็ปไปนะครับก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายทุกครั้งโดยเฉพาะในท่าหกสูงนะครับจะมีผลต่อข้อมือเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มออกก็ให้เราวอร์มข้อมือให้ดีๆให้ข้อมือเรานั้นพร้อมที่จะทำท่าหกสูงได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการกันบาดเจ็บได้มากขึ้นเลยครับจากประสบการณ์ของผมนั้นผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะวอร์มนะครับแล้วผมก็ต้องบาดเจ็บทุกครั้งจะทำให้ผมเสียเวลามากๆเวลาบาดเจ็บเพราะว่าเราจะต้องพักจากการออกกำลังกายถ้าเกิดว่ามีการบาดเจ็บยิ่งเราเล่นมันก็จะยิ่งทำให้อาการมันหนักกว่าเดิมครับก็อยากให้ทุกคนนั้นวอร์มก่อนออกทุกครั้งนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนนั้นลองทดลองการทำ frog stand เพื่อที่จะเป็นการทดสอบและให้ได้ความรู้สึกว่าการอยู่ในท่า60นั้นเป็นยังไงนะครับการควบคุมมือในท่า frog stand นั้นจะเหมือนท่า60เป๊ะๆเลยครับผมแนะนำให้ค้างท่า frog stand ได้สบายอย่างน้อย30 ถึง 1 นาทีขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเป็นการเก็บความรู้สึกในท่า60ได้และขั้นตอนต่อไปนะครับผมแนะนำให้ค้างกับกำแพงไว้ก่อนนะครับก็คือการหกสูงค้างกับกำแพงไว้เป็นการสร้างกำลังของไหล่เพื่อที่จะให้มันชินกับการอยู่ในท่าของหกสูงนะครับให้ค้างได้ประมาณ 1-2 นาทีนะครับก็ค้างไปเรื่อยๆแล้วแต่กี่ครั้งต่อวันก็ได้แล้วแต่เราจะทำเลยก็ได้ครับเราสามารถที่จะค้างหกสูงในแบบของ back to wall ที่จะเป็นหลังชี้ไปทางกำแพงนะครับหรือเราจะค้างกับหกสูง chest to wall ก็คืออกชี้กำแพงนะครับการเข้าท่าก็แค่อยู่ข้างๆกำแพงแล้วก็เตะขึ้นไปแล้วก็ค้างกับกำแพงไว้แค่นั้นแหละครับในส่วนของเรื่องท่า chest to wall ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปทีละนิดนะครับเพื่อที่จะค้างแล้วในระหว่างค้างท่าหกสูงนะครับแนะนำให้ใช้ไหล่กดขึ้นไปนะครับก็คือในท่าหกสูงสมมติเราอยู่ในท่าหกสูงเราพยายามกดไหล่ขึ้นกดลงให้เราสามารถที่จะอยู่ในมุมที่มันสูงที่สุดนะครับเพื่อเป็นการใช้กำลังได้อย่างเต็มที่ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราเริ่มมีกำลังไหล่ในการค้างแล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มพยายามใช้กำแพงเป็นแค่ assist ไว้เฉยๆก็คือเราพยายามอยู่ห่างๆกำแพงเราพยายามใช้ขายันไว้ให้เราพยายามหาจุดทรงตัวให้มันเจอนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็แล้วแต่เราจะเลือกได้ครับแล้วแต่แรงที่มีอยู่ถ้าเกิดว่ามีอย่างอื่นที่ต้องทำก็พยายามเอาที่เราโฟกัสก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเช่นเราอยากทำหกสูงก่อนออกกำลังกายก็พยายามที่จะฝึกหกสูงก่อนที่จะไปออกกำลังกายท่าหลักนะครับในเรื่องของการวางมือนะครับคือผมแนะนำพยายามอย่าให้มือมันหรือนิ้วมันชิดกันมากแต่ก็ให้มันแบออกก็คือเราพยายามสเปรดให้มันมีวงในการทรงตัวเยอะๆเพื่อจะทำให้การทรงตัวมันง่ายขึ้นและไม่ยากจนเกินไปครับเพราะยิ่งมันแคบก็ยิ่งยากครับแล้วก็ระยะห่างของมือนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเท่าไหร่แต่อาจจะเลยไหล่นิดนึงก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนจะบางคนจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันก็ให้ลองสังเกตดูนะครับว่าเราจะวางระยะห่างกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยครับก็วางไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้ว่าเราถนัดแบบไหนก็สามารถที่จะวางแบบนั้นไปเลยครับพอเรารู้จักการที่จะออกจากท่าหกสูงแล้วนะครับเราก็จะเริ่มการ attempt free handstand ก็คือการ
ลองเล่นท่าฟรีแฮนด์สแตนโดยไม่มีกำแพงในการช่วยแต่เราก็สามารถattempt ไปในระหว่างใช้กำแพงช่วยก็ได้นะครับแต่ก็พยายามอยู่ห่างๆกำแพงเพื่อที่จะไม่พึ่งกำแพงมากจนเกินไปทำให้เราต้องควบคุมเองแต่ในระหว่างหนึ่งในระหว่างที่เรานั้นจะกันเจ็บก็คือมีกำแพงอยู่ข้างหลังเพื่อช่วยในการทรงตัวด้วยเช่นกันยิ่งเราทำไปเรื่อยๆกำลังไหลแล้วก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะยิ่งเหนื่อยน้อยลงแล้วเราก็จะยิ่งชินในท่าของมันไปเรื่อยๆนะครับในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเพราะว่ามันจะใช้เวลานานและใช้ความเข้าใจเยอะหน่อยเพราะหลายคนจะชอบพลาดขั้นตอนนี้ทำให้ได้เรียนรู้ช้าหรือใช้เวลานานในการเรียนรู้คือทุกคนนั้นจะใช้เวลาที่แตกต่างกันในการเรียนรู้ท่านี้นะครับขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ทำให้ทุกคนนั้นบางคนก็ท้อจนเลิกฝึกหกสูงไปเลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีใจที่จะอยากได้จริงๆและมีวินัยที่จะฝึกทุกๆวันหรือในวันที่ยังมีแรงก็สามารถที่จะได้ในเวลาเร็วขึ้นได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับพอเราสามารถที่จะหกสูงได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณทำสำเร็จแล้วคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ท่าใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการวิดหกสูงหรือว่า handstand push up หรือว่าท่าอื่นๆอีกเยอะแยะที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลังของไหล่นะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะสู้ต่อไปนะครับลุยๆต่อไปก็รักษาความสม่ำเสมอไว้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะทำได้นะครับทำต่อไปเรื่อยๆแล้วเราจะสำเร็จนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในคลิปนี้นะครับใครสงสัยอะไรหรืออยากที่จะเรียนรู้ท่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับทั้งหมดนี้แหละนะครับเป็นการฝึกหกสูงแบบพื้นฐานเลยนะครับที่ควรจะรู้และเป็นจุดสำคัญในการฝึกนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ